เรื่องนี้ไม่ทันโอ้บังตัวมันร้อนเลยอะไรไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งไม่ทันเงียนปรางชบหยาบช่วยว่าเนี่ยไอ้กระเลื่อนยังกี้โน่